สนับสนุนข่าวโดยธนาคารออมสินนายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่ากระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากพายุปลาบึกที่ผ่านมาซึ่งได้สร้างความเสียหายให้แก่พี่น้องประชาชนในภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาสุราษฎร์ธานีและชุมพรส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนพื้นที่ทางการเกษตรสวนผลไม้และสวนยางพาราได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากและส่งผลต่อเนื่องกับภาคการผลิตสินค้าและการจ้างงานต้องหยุดชะงักลงกรมการค้าภายในจึงได้เร่งดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่มอบให้ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากพายุดังกล่าวโดยเร่งด่วน3แนวทางคือ 1. ประสานเอกชนรับบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปบรรจุเป็นถุงยางชีพเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบใน4จังหวัด 2. จัดงานมหกรรมธงฟ้าซ้ำน้ำตาชาวใต้ในจังหวัดต่างๆจำนวน4ครั้งเริ่มตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่10กุมภาพันธ์2562ณ ลานราชพฤกษ์ 2 อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชวันที่12ถึง15กุมภาพันธ์2562ณ ลานสระบัวอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาวันที่17ถึงวันที่20กุมภาพันธ์2562ณ ลานสหทัยการ์เด้นพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและวันที่22ถึง25กุมภาพันธ์2562ณ ตลาดมรกต 2 อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรและ 3. คือการจัดงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ส่วนกลางดังนั้นกรมการค้าภายในจึงได้จัดงานมหกรรมธงฟ้าและสินค้าจากผู้ประสบภัยพายุปลาบึกขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 กุมภาพันธ์2562ณ ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบได้มีช่องทางจำหน่ายสินค้าที่ช่วยสร้างรายได้ในขณะเดียวกันประชาชนในกรุงเทพมหานครได้มีโอกาสช่วยอุดหนุนสินค้าจากผู้ประสบภัยและสินค้าท้องถิ่นของภาคใต้ที่ขึ้นชื่อและมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ได้รับการคัดสรรมาจำหน่ายภายในงานนอกจากนี้ประชาชนจะได้มีทางเลือกในการจับจ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพในราคาต่ำกว่าท้องตลาดที่เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาค่าครองชีพของประชาชนซึ่งงานในครั้งนี้มีการจำหน่ายสินค้าทั้งสิ้น170คูหาประกอบด้วยสินค้าจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกจำนวน45ราย52คูหาสินค้าจากผู้ประกอบการภาคใต้จำนวน45ราย49คูหาและสินค้าธงฟ้า34ราย67คูหานอกจากนี้ภายในงานยังมีการจำหน่ายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนโดยมีหน้ากากอนามัยแบบ N95 ราคา2ชิ้น60บาทและหน้ากากอนามัยแบบและหน้ากากคาร์บอนราคา10ชิ้น50บาทจำหน่ายในช่วงเวลา11ถึง13นาฬิกาและ16ถึง18นาฬิกาอีกด้วย